สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับทอนครับพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะฮะบ่าย2ถึงบ่าย3นะครับทางที่เนี่ยที่กำลังดูอยู่เนี่ยแหละฮะ News 1นะครับวันนี้ผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมรวมไปถึงดรทอนธำรงนาวาสวัสดิ์เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันวันนี้จะไปไอร์แลนด์เหนือฮะสวัสดีครับพี่เล็ก สวัสดีครับ อาจารย์ สวัสดีครับ วันดี หรือจะไปไอร์แลนด์ ไอซ์แลนด์นะครับ อ๋อไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์นะครับ เป็นประเทศหนึ่งที่หลายๆคนไม่อาจจะไม่หลายคนคือเด็กๆนี่เราจะเรียกเพี้ยนๆเรียกผิดกัน ใช่ ไอร์แลนด์หรือไอซ์แลนด์ แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือด้วย แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือนะฮะไอร์แลนด์กับไอร์แลนด์เหนือนี่โอเคประเทศเดียวกันติดกัน แต่เขาแยกกัน ใช่ นะฮะส่วนไอซ์แลนด์นี่อยู่อีกที่หนึ่งแล้วมัน ถูก มีประเทศอะไรอีกนะที่เราอาจจะเรียกเพี้ยนอีก ไทยแลนด์ ฮะไทยกัว ไม่ ไทยกัวไทยแลนด์นี่ฝรั่งหรือคนประเทศอื่นเขาจะเข้าใจว่าเป็นไต้หวันนะฮะ ใช่ ต้องบอกแบงคอก แบงคอก แบงคอกกรุงเทพคือไทยแลนด์คุณผู้ชมครับก็ no อย่าจับอย่าจับคุณผู้ชมฮะอันนี้ถือว่าเป็นเหมือนของศักดิ์สิทธิ์ของผมเลยนะฮะนี่คือ ลูลาลิงอิงกู้ เดี๋ยวให้กัน ชื่ออะไรวะ จับก่อนลาอี ลังกู้ ว่าช่างมาเถอะฮะและนี่คือนี่ชิ้นนี้นะฮะดูนะฮะแล้วถัดมาตรงนี้ฮะถัดมาจืดเลื่อนมานี่ฮะชิ้นนี้ฮะนี่ดูจากภาษาดูจากแพคเกจจิ้งคุณผู้ชมก็คงจะรู้นะว่ามันมาจากญี่ปุ่น เอามาให้ดูตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะว่านี่คือของฝากฮะของฝากจากอาจารย์ทรที่นำมาให้ผมจำได้ว่าผมรู้จักอาจารย์ทรมา 20 ปีนะ20 ปีฮะนี่คือของฝากครั้งที่ 2 ที่อาจารย์เอามาให้ ก็ไม่แปลก ไม่แปลก ครั้งแรกนี่เป็นอะไรอาจารย์จำได้ไหม ใครจะไปนั่งจ ผมเลยปลื้มใจมากนะฮะแต่ก็ไม่ได้ฝากผมนะเอาไปฝากลูกสาว ำ นะฮะ แล้วนี่แล้วแย่งลูกกินดิ น้อง ผม หมัก ก็ แด เล ง ยคิดอยู่ว่าน้องวันดีจะต้องปรับเพิ่มเป็นอันมาก คุณผู้ชมครับก็กลับมาพบกับรายการเที่ยวกับทอนหลังจากที่เราไม่พบกันมาพอสมควรนะครับ เพราะอะไรฮะ ผมไม่ค่อยว่างนะฮะแล้วผม ไป ไม่ ทำ อยู่ อะไรมา ด้วย ฮะ ไปซื้อนี่ เขา เคส อันนี้ เอ้ยมัน ของ คราว แพ้ว ที่แล้วมันก็คิตตี้เหมือนกันนี่ นี่ตี้แบบเต็มแม็กแต่ก่อนตี้เนี่ยตรงนี้มันจะโล่ง อ๋อเมื่อก่อนมีตี้เฉพาะตรงนี้ แล้วไม่มีเพชร ใช่ อันนี้มีเพชรต้องแป๊บหน่อย อันนี้เป็น แป๊บมากเลย อันนี้ สวาป ซื้อ อะ พวกตลาดนัดก็มีนะอันละไม่เกิน สวาคอฟซี่ 120 ป่ะอาจาร ส ย์ วาหมดทั้งอัน อื้อหือ มันระดับวิ่งวังมันต้องอย่างนี้นะฮะก็คุณผู้ชมครับก็ขอโทษทีนะฮะที่ผมไม่ว่างต้องไปซื้อคิตตี้นะครับตอนนี้ก็ซื้อได้แล้วก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยเพิ่งกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นแต่ว่าก็ยังไม่อยากเล่าถึงประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าเหนื่อยเดี๋ยวรอพี่เล็กไปด้วย จะได้เล่าชุดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเที่ยวกับทอนก็อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้พวกพิธีกรเราก็รายได้สูง ก็เลย อาทิตย์หน้าผมไม่อยู่นะฮะ พี่เล็กก็ไม่อยู่ ดินหน้าก็มีอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเราก็คงจะได้ดูเทปกันอีกต่อ ไม่นะฮะว่าเดี๋ยวรอพี่เล็กไปกูฟุ คืออะไรฮะกูฟุ โกฟูมันอยู่ยามานาชิ จังหวัดยามานาชิ อยู่ตรงไหนของญี่ อ ปุ่ ยู่ น ทางใต้ของโตเกียวสักห่างสัก100 กว่ากิโลเมตร ขับรถประมาณชั่วโมงนึง ชั่วโมงกว่าๆครับ พี่เล็กจะไปดู มีอะไรฮะที่นั่น มีซากุระ มีลูก ลูกอยู่อ๋อลูกอยู่ที่ ไป นั่น รับลูก แล้วตกลง จบแล้ว ตอนนี้ลูกพี่เล็กทำอะไรอยู่ที่นั่นนะ เรียนภาษาญี่ปุ่น เรียนอย่างเดียว เรียนภาษาอย่างเดียว แล้วก็ ไม่ได้เป็นคอร์สไม่ได้เป็น เป็นคอร์สเป็นสองปีหนึ่งอ่ะสองเทอม แล้วมีเหมือนเป็นปริญญาหรือเป็นอะไรฮะ ได้ประกาศ เป็นใบประกาศ ครับ เหมือนกับไปเข้าค่าย2 วันอะ อ่า ได้เท่ากัน อ๋อ ได้ประกาศว่าจบระดับนี้หลบกัน ก่อนไป โอเค ก็ระดับนี้อยู่แล้ว จบละ สามชั้น จะบอกเลย เรียนแล้วไปเป็นอะไร เรียนแล้วไปเป็นอะไร ก็จุดประสงค์ก็น่าจะเป็นล่ามให้ทางคนญี่ปุ่นที่มาทำโรงงานทำบริษัท หรือไม่ก็เป็น เดี๋ยวนะญี่ปุ่นยังมาเปิดบริษัทในเมืองไทยอีกเหรอฮะ ก็ยังมีในโรงงาน เขาไม่ งอ ย้ายไปเวียดนามไป มี ยังมี มีย้ายไปเวียดนามก็มีย้ายไปอินโดก็มีแต่บางคนย้ายมันยังอยู่เมืองไทยก็มีเพราะว่าเมืองไทยมันสนุก อ่า แล้วเขายังต้องการล่ามอยู่เหรอ ก็ยังอยู่ตอนที่ก่อนไปก็ยังมีโทรมาติดต่อให้ไปเป็นแต่พอดีว่ามันเป็นช่วงที่กำลังเตรียมตัวจะไปญี่ปุ่น
ก็เลยไม่ได้รับงาน แล้วก็ ยิ้มเลยนะยิ้มหน่อย ตามบริษัทในไทยที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นก็ยังมีอยู่ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยพี่เล็กก็จะเปิดโรงเรียน แต่นี่จุดรอง ไป ลง มากี่ปีแล้วฮะเนี่ย ปีเดียว ปีเดียวเอง อืม ทำไม ก็ไม่ได้เรียนต่อปริญญาโท อ๋อจบปริญญาตรี ครับ แล้วก็ไป ต่อภาษา เรียน ให้ ภา มัน ษาต่ ให้ อ มัน ที่นู่น เพิ่มขึ้นให้มันแน่นขึ้น ก็พูดง่ายๆคือรอบนี้จะไปหาลูก ไปรับกลับ รับกลับ ก็ทำชั้นไง กลับเถอะ กลับแล้วกลับดีกว่าก ลับเถอะลูกอย่างนี้ใช่ไหม นะฮะแต่เดี๋ยวคุณพี่เล็กก็จะเปิดโรงเรียนสอนภาษานะคะอีกหน่อยเราก็จะมีสปอนเซอร์เป็นครั้งแรกตั้งแต่ทำรายการเที่ยวกับทอนมา10 กว่าปีนะครับจะเป็นโรงเรียนสอนภาษาของเล็กกิมห้วยเล็กอะไรสั จะ กอย่า รุ่ ง งหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เดี๋ยวเราเปิดแล้วเราจะเริ่มโฆษณานะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็กลับมาพบกับเที่ยวกับทอนกับอาจารย์ทอนแล้วพว โอก เคหมดหน้าที่ผมแล้วนะ พักพวกยังไม่หมดยังไม่หมด ผมจะได้นั่งเล่นโซเชียลต่อ โซเชียลอะไรยังไม่หมดนะครับ เอ๊ะทำไมมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมขออนุญาตนะฮะ ซึ่งรายการเที่ยวกับทอนก็มีทั้งประเทศไทยมีทั้งพาคุณเที่ยวไทยและเที่ยวต่างชาติ เที่ยวไทยที่ไหนฮะ ประเทศไทยนี่พี่เล็กเพิ่งไปมา ไปไหนมาฮะ จะพัดเมียนของลูกศิษย์ แต่ผมไปเดือนที่แล้วจะไปทีรอซูไปอุ้มผาง นี่เห็นไหม แล้วก็แวะที่กำแพงเพชรนิดนึง อืม เป็นระหว่างทาง อืม เพราะว่าไปอุ้มผางนี่ต้องขับกลางวันจะปลอดภัยกว่า ผมก็ไปผมไปอยุธยาไปสระบุรีทุกอาทิตย์เลยฮะ งั้นก็ให้คุณเมย์บ้างดีกว่าโรตีสายไหมเจ้าไหนอร่อย เจ้าที่เขาขาย มันอยู่มีเยอะแยะทั่วไปฮะโอเคเส้นอยุธยานี่เราก็วิ่งขึ้นทางด่วนใช่ไหม ใช่ ลงมาปะอินเนี่ย ลงมาไปอินวิ่งตรงไปเรื่อยแวะบ้านสวน อืม บ้านสวนร้านนะศูนย์อาหารบ้านสวน2นะต้องเป็นบ้านสวน2บ้านสวน1มันจะเล็ก บ้านสวนสอนนี่ต้องไปสระบุรีแล้ว อาจจะไปนั่นแหละฮะจะไปสระบุรี ไม่ยาก ซึ่งเข้าไปในนั้นเนี่ยอาหารเยอะแต่ว่าผม เฮ้ย แนะน เดี๋ยวตกลงมันไปไหนกันแน่มึนไปหมดแล้ว ถ้า พี่จะไป อยุธยามันไม่ผ่าน พี่ไปสระบุรีใช่ไหม ำใช่ผมไปสระบุรีที่จะไปไหน ใหญ่ลืมบางปะอินไหมโอเค ไปสระบุรี ผมก็วิ่งแวะบ้านสวนใครไปแวะบ้านสวนนี่แนะนำนะฮะ มันอยู่ตรงไหน ต้มมะระ เลยวังน้อยไปสัก มันถึงแยกไปสระบุรีอะ ยัง ก็คือวิ่งตรงไปข้างหน้าใช่ไหมตรงไปเห แล้ว นื มัน อ จะ ใช่ไห มี ม ป้ายบอกแต่เราต้องเข้าคู่ขนานก่อน มันจะมีเส้นคู่ข อ๋ นา อน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องฮะไปตัดเอาใกล้ๆก็มีฮะ อ๋อเหรอมีทางเข้าตรงนั้น ถ้าไม่มีก็เลยไปแล้วกันฮะ นั่นน่ะดิมันจะเลยก่อนไง ถ้ามีป้ายบอกว่าไปบ้านสวนสองก็ โอเค ให้เข้าคู่ขนานไปเลย คู่ขนานไว้นะฮะ ครับ ก็ที่จอดรถกว้างขวางโอ้โหใหญ่โตมากเดี๋ยวนี้ขยายไปเพิ่มแล้วนะฮะใครที่เคยไป แล้วมีสวนไหม ไม่เห็นสวนเลยฮะ โอเคไม่มีสวน มีแต่บ้าน นะฮะร้านอาหารเยอะนะฮะแล้วก็อาจจะร้อนหน่อยในช่วงเวลากลางวันเพราะว่ามันโอเพนนะฮะ ใช่ แต่ก็มีหลังคาอะไรก็ว่ากันไป ใช้ได้ อะไรอร่อยนะเมื่อกี้จะบอก ผมไปช่วงประมาณ 6-7 เดือนหลังวันนี้ทุกครั้งที่ผมไปผมจะกินแต่ต้มมะระ อ๋อต้มมะระ ต้มมะระยัดไส้หมูสับ อ่าฮะ แล้วก็ซื้อกลับบ้านอีก 4-5 ถุงทุกครั้ง ชอบมาละ มันอันอื่นๆมันก็โอเคนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันโอเคที่สุดแล้วล่ะ ต้มมาละ ต้องไปกิน เป็นไง ต้มมะระแบบนิ่มๆมะระนี่แบบแทบจะละลายในปากทำนองนั้นน่ะ แค่ฟัก คล้ายๆแต่มันไม่ใช่ไงฟักมันก็อีกแบบหนึ่งฟักมันนิ่มของมันอยู่แล้วโดยตัว ใช่ แต่ถ้าต้มมะระให้มันตุ๋นมะระเนี่ย อืม ให้มันละลายได้นี่มันต้องใช้เวลา ครับแต่ จริงๆเขาทำไปต้นเดือนขายได้ถึงปลายเดือน ก็เป็นไปได้นะ ก็ทำเรื่อยๆหม้อใหญ่ๆแล้วก็ตักใส่ถ้วยเล็กๆใส่ เขาใส่เป็นหม้อใหญ่ ซึ้ง ไว้ใช่ ไว้ ใช่ ครับ พี่เล็กอะไหนอะอุ้มผางกันไหนรูปอะ รูปอยู่ที่ให้นั่นไปแล้ว ให้นั่นคือใคร ให้บอยไปแล้ว อ๋อนี่เหรอนี่ไงรูปนี่ที่ไหนเนี่ย อันนี้ถ่ายจากบ้านพัก นี่เราอยู่ดีๆเราก็ขึ้นรูปขึ้นมาเลย โดยที่ไม่ต้องมี ก็เกิดแล้วต้มมาละดิมาละ ผมต้มมะระยังไม่เสร็จเลยนะฮะ อ้าวก็ไหนบอกกินอยู่อย่างเดียว โอเคเอาจอเล็กออกไปก็ได้ฮะบังแม่น้ำเปล่าๆฮะ ก็คือจากต้มมะระนะฮะแล้วก็ขับ ก็มา ตรงไปเรื่อยๆจากบ้านสวนสองขับตรงไปเรื่อยๆก็อย่าเลี้ยวไปสระบุรีนะฮะตรงอย่างเดียว มุ่ง อ๋อ หน้า ที่ ไป เขาบอกว่าถึงสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเนี่ย ใช่ นี่คือความหมายอันนี้ใช่ไหม ไปทางอีสาน ไปอีสานเนี่ย ที่เส้นที่ผมเลี้ยวไปมันเขาเรียกถนนอะไรนะมิตร มิตรภาพ ใช่ อ๋อจากตรงนั้นเนี่ยวิ่งมิตรภาพนี่มันยาวไปถึงไหนฮะ ก็ยาวจนไปถึงหนองคาย น้องค่ายใช่ ผม มัน วิ่ จะ งไป ผ่าน แค่ผมวิ่งไป ครับ แค่อะไรตรงแถววัวแดงอะ วัวแดง หัวแดงก็ แถ มุ ว ก เด เหล็ น ก มาร์กผมวิ่งไปแถวแค่มุกเหล็กแค่นั้นเองอ๋อนี่ยาวถนน ยาวครับ แล้วก็จะไป คราวหน้าก็ ที่จริง ขับ เดิม เลยไป เนี่ย หน่อย มันจะ ก็ได้ ต้องเข้าโคราช เออ ก่อนแล้วก็ตัดเข้าขอนแก่น
ตรงไปอุดรแล้วก็หนองคาย แต่นี่เป็นเส้นมิตรภาพที่เขาว่าติดกันหนักๆก็คือเส้นนี้นี่เอง เขาติดอยู่แถวนั้นนะพอเลยตรงมวกเหล็กไปมันก็ไม่ค่อยติดแล้ว เลยลำตะคอง แต่ว่าถนนก็ขยายขึ้นเยอะแล้ว แต่ว่ามัน มีลงปูนมีอะไรพวกนั้น ใช่ โอเค แกงคอยลงปูนอยู่ ถึ ตรง ง สระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยนะ ครับ ก็คือ ใช่ ขึ้น ไปทางอี อี สา สาน นนั่นเอง ใช่ โอเค ไปดูพี่เล็กต่อ ก็ตรงไปเรื่อยๆอย่า นี่ เลี้ยว คือเส้นทางที่จะไปป่ะเนี่ย ไม่อันนี้ขึ้นเหนือครับ ก็เหมือนกันนะก็อย่าเลี้ยวไปเสเลยอย่าเลี้ยวขวา ไปสายเอเชียเส้นนี้จะเรียกว่าสายเอเชีย ทางไหนฮะ ก็ทางอยุธยา ก็ อ่าง ตรง ทอง ไป สิงห์บุรี ก็เหมือนกัน ชัย มี นา แต่ ท ตรงต่อไป ไปทางนครสวรร อ ค์ อกไปทางอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาททางนั้นใช่ไหมอันนี้ ครับ มันก็คือตรงไปอย่างนั้น ใช่ ใช่ไหม ตรง ก็ ไป ตรงไปแค่นั้นเอง ทางอยุธยา โอเค ครับ ไหนอะ ตรงไปเรื่อยๆนะฮะพอ นี่พี่เล็กถ่ายเองเหรอเนี่ย ถ่ายด้วยไอโฟน นี่ยังไงฮะ 5 ถ่ายตอนเช้า ไอโฟน อาจารย์ เนี่ย อาจารย์น่าจะจำได้เพราะว่าเราล่องแก่ง ใช่ ล่องแก่งเนี่ยลำน้ำนี้ ก็ลงไปแล้วตอนนี้เขายังล่องอยู่ ยั ป่ะ งมีครับ แต่ว่าช่วงนี้จะน้อยหน่อยเพราะน้ำมันเริ่มน้อยแล้วว่าบางช่วงนี้อาจจะต้องตื้นเขย ก็คือเดินแก่ง ช่วงที่ แทน ผมไปใช่ แต่ช่วงที่เหมาะสมที่สุดก็ช่วงปลายฝนประมาณปลายตุลาพฤศจิกาเนี่ ที่ ย ไหนนะฮะ อุ้มผางจังหวัดตาก ก็จะถึงก็นานพอสมควรนะ ใช่ นี่ แต่ ภาพนี้ที่ถ่ายตอนกี่โมงเนี่ย ประมาณ6 โมงนิดๆ กิน 6 กาแฟเลย เกือบ6 โมงครึ่งครับ กินกาแฟเลย อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่เมื่อไหร่ฮะเนี่ย เมื่อ อาทิตย์ เดื ต่อ อน อาทิตย์ ต้นเดือนกุมภาครับ อุณหภูมิตอนนั้น 16 ว้า องศาว กำลัง นี่เรียนถ่ายภาพมาป่ะฮะ ไม่ได้เรียนครับ แต่ว่าเพื่อนถ่ายภาพเก่งหลายคน สรุปพี่ถ่ายเองหรือเพื่อนถ่ายฮะ ไม่ก็เรียนจากอาจารย์เนี่ยแหละ ใช้มือถือถ่าย ใช่ มือถือแล้วก็มองเข้าไป มองไปแล้วก็ดูพระอาทิตย์ ใช่แล้วก็ โช ลิ ว์ ง โชว์ ให้มีพระอาทิตย์อยู่ในรูป รูปเดียวนี่ถ่ายร้อยรูป ถ่ายจะบ้าหรือว่าร้อยรูป อาจารย์บอกให้ถ่ายเยอะ ถ่ายเปลี่ยนมุมมากเลยครับพี่ นั่งชมพระอาทิตย์ตอนกำลังขึ้นนะเหนือเทือกเขา มีพวกพาน้องคนดีไปดิผมผ่านสนุกเดียว แต่ต้องมีสัก4-5 วัน คือ ปิดเทอมแล้วเนี่ย ไม่ใช่เลยนะคือประเด็นของการเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยนะคือก็อยากเที่ยวนะฮะ ๆอือฮึ คือมันมีประเภทแบบว่า การเขาเรียกอะไรนะขนส่งมวลชนหรืออะไรที่มันดีกว่าการขับรถไปเองทานโทษนะฮะผมไม่ชอบขับรถไกลๆอันที่หนึ่งเลยคือ ผมกลัว กลัวอะไร คือต่อให้เราขับรถดีเนี่ยแต่ก็กลัวคนที่มันขับรถไม่ดี คนขับรถไม่ดีอยู่ในกรุงเทพหมด ขอโทษมันก็มีอยู่ทั่วไป ก็ นะฮะ ถ้าเอาสะดวกอ่ะก็บินไปที่แม่สอด อือฮึ ไปลงที่แม่สอดแล้วก็แต่ว่ายังไงก็ต้องขับ แล้ว มา แล้วทำยังไงแล้วรถกับตัวเราก็ไปเจอที่แม่สอดไปเช่ารถเรา รีสอร์ทพวกเนี้ยเขาจะมีรถตู้ไปรับ อ่า เป็นแพ็กเกจเลย ราก็จองไว้ก่อนไป ใช่ อ้าวมัน แล้วเขาไปรับ ม่ ที่สนามบินแล้วเขาก็จะขับมาส่งเรา อืม 1,219 โค้ง จากทางแยกเข้ามาอุ้มผางจากแม่ส ไม่ อด ดีเนาะคนดีจะอ้วก อ้วกกันตั้งแต่โค้งที่8ที่9แล้ว เขามีขม้ออ้วก ใช่ มีจุดให้อ้วกทำเป็นถังขนาดยักษ์อ้วกแหลกได้ ถ้า เอารูปกลับมาก่อนยังไม่พูดถึง เดี๋ยวได้รูปเดิมก่อนนะอย่าเพิ่งพี่เล็กเขาไม่ได้ถ่ายมาเยอะฮะ รูปนี้ฉายมา3 รอบแล้วนะฮะ สมัยนู้นไปกระจายก็ประมาณ 15 ปีแล้ว เป็นกว่า 18 ปีด้วยซ้ำ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ที่ ฮะจากวันนั้นถึงวันนี้ ลำน้ำเหมือนเดิม แต่ว่ารีสอร์ทเยอะขึ้น แล้วก็ รีสอร์ทรุกที่ป่ะฮะ เยอะครับ รุกที่หรือเปล่าฮะรุกที่ป่า ไม่มันเป็นที่นั่นอยู่แล้ว ก็ไม่มีมันอยู่ อ๋อ ใน เป็นทั่วไปที่เขา ครับ ต้องรุกที่ มีโฉนด ป่าอยู่แล้วเพราะมัน ไม่ได้ ไม่มีที่ ครับ ที่เป็นจริง ๆ มันเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า อ๋อ ครับ อันนั้นจะคงจะลุกยาก เพราะว่าเขาเข้มอยู่ ก็แค่ก็ แต่ชาวบ้านที่ ก็ เขาทำธุรกิจอะไรอยู่เนี่ยเขาก็ขยายในพื้นที่ของเขา ลุกไปก็ไม่ต้องบอก อย่าง ใคร อุ้มผาง ไม่มีใคร อยู่ รู้ใช่ ที่ ไหมฮะ ไหนฮะ ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ต้องไป อุ้มผางอยู่อำเภออุ้มผาง อือฮึถ้าเป็นช่วงที่ผมบอกว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย มันคือ จน เดือน ถึ ไหน งเดือนมกราเนี่ยป่านเนี้ยเรือที่จะล่องแก่งเนี่ยเขาขนมารอนักท่องเที่ยวกันแล้ว ใช่ เนี่ยผมก็รอว่าจะมีล่องแก่งไหม แต่ว่าปรากฏว่าเช้านี้ยังไม่มี แต่ว่ามันจะมาประมาณสัก8 โมงได้มั้ง7-8 โมง โอ ก็ เค ยังมีอยู่ครับ ลูกหลานฮะนี่คือ6 โมงเช้า พักรีสอร์ทนี้ก็ไม่แพงอันนี้คือน้ำตกยังมีน้ำฝนน้ำตกอยู่ น้ำตกทีเราซูไหมเหรอ ที่เราสู่ใช่ นั่นไหนบอกอุ้มผางมีหลายรูปอยู่ อ่ามันส่วนใหญ่จะมีหน้าตาผมเลยอาย ผมถ่ายตรงหลัก 1,219
โค้งอะไร แล้ว เงี้ มัน ย จะอายตรงไหนล่ะฮะ พี่เล็กเป็นพิธีกรอยู่ในรายการ อ๋อ อายหน้าตัวเอง มีแต่รายการไหนในโลกนี้เขาก็ต้องเอารูป เออ อันนี้เส้นทางลัดเป็นเส้นทางลัด อันนี้รูปพี่เล็กใช่ไหมเนี่ย ชายชายอ้วนไหม พี่เล็กผม มันอยู่ กำลังจะ ตรงมุม แนะนำว่า มันอยู่ตรง วิธี มุม การโพสท่าให้มันดูไม่ธรรมดา มีนิ้วชี้ อ ด้ ย่าว งเช่น ยนะ ถ้าเวลาพี่เล็กชี้มันธรรมดาไหมฮะถ้าพี่เล็กเจอป้ายแบบเป็นพี่เล็กยกมือไหว้แล้วถ่ายรูป อ๋อ อันนี้ก็จะได้อีกฟิลหนึง อ่าฮะ คนก็จะรู้สึกเฮ้ยโอ้ อ่า นะฮะชี้นี่มันธรรมดาไปละ ไหว้ทำไมวะ ให้มันดูเก๋ ให้คนสงสัยว่ามันไหว้อะไรวะ สุด อะไร เขต มา ป ณ ระเทศไทยเลย อ่าชายแดนไงเราต้องไหว้ ชายแดน ต้องขอบคุณ ขอบคุณใคร ขอบคุณเขตแดนประเทศไทยขอบคุ ที่ ณทหาร เรายาวขนาดนี้ ขอบคุณทหารที่รักษาผืนดินเอาไว้ อ๋อเหรอ แต่ว่าทางไปน้ำตกทีรอซูตอนนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้รถส่วนตัวเข้าไป ต้องไปเหมารถกลุ่มสากลที่นู่นคันละ1,800 โอ้ ไปเช้ากับเย็น นั่งได้ ก็ไม่แพง 10 คน 180เองถูก นี่จะทำอะไรกับขนมผมเนี่ย คือจะไปยืนแกะทำสองคนแล้วอยากกิน แต่อันนี้เป็นเส้นทางลัดที่เราไม่ต้องผ่าน 1,219 โค้งออกจากอุ้มผางแล้วเข้าทางพม่า ผ่านไปกี่โค้งฮะ เข้าพม่า เข้าพม่าครับ อ้าว เป็นพม่า แล้วมันจะไปรับตรงไหนฮะ มาเข้าไปในพม่าเลย เข้าพม่าเลย มันจะเป็นช่วงแคบนิดเดียวเอง ถ้าเราดูในแผนที่พอดีมันไม่ได้มีแผนที่ แล้วเราต้อง จาก พาสปอร์ตมี อุ้ม อะไร ผางมาพบพระเนี่ยตรงบ้านวาเล่เนี่ยไม่ถึง 30 กิโลเอง แล้วต้องมีพาสปอร์ตมีอะไรเหมือนเป็น ไม่ต้องก็เสียเงิน100 บาทให้กับด่านทหารกะเหรี่ยง เอาเป็นกะเหรี่ยง มันจะมีด่านอยู่ กะเหรี่ยงอีกต่างหาก เดี๋ยวเอาง่ายๆ มันปลอดภัยป่ะเนี่ย ฮะ มันเซฟไหม เซฟแต่ว่าเส้นทางมันจะเป็นลูกรังอย่างเดียวนั่นเองรถเก่งอะไรไม่ได้ต้องเป็นรถพวกปิกอัพค่อนข้างยกบ้างอะไรเงี้ย แต่ไม่โค้งไปโค้งมา ไม่โค้งแต่เป็นลุยลูกรังอย่างเดียว แล้วมีขึ้นเขานิดหน่อย ก็ระหว่างทางก็เป็นบ้านของทำไร่ของชาวพม่า ฟิน เป็นปลูกข้าวโพดปลูกมันปลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะโล่งๆเพราะว่า กูก็พวกบางหน้า ไม่มีแล้วฟินมันต้องอยู่อีกด้านหนึ่ง แปลว่าอะไรวะ ไม่ โอเค ถ้ามันอยู่เหนือขึ้นไปมั้งผมไม่รู้นะ อ่า เพราะว่าทางนี้มันจะเป็นแบบเป็นแรงแล้วอะเป็นข้าวโพดเป็นอะไรเงี้ยปลูกเป็นไร่ ไม่มีไม้เมยขาย มีหมู่บ้านหนึ่งยังมีไม้ ไม้แบบไหน ไม้อาจจะเป็นไม้สากไม้อะไรที่เป็นไม้แผ่นที่เตรียมพร้อมที่จะมาทำบ้านได้ทำอะไรได้ แต่ว่าต้องไปคุยกับพม่าเองนะ แต่เขามีอยู่เห็นมีคนบอกอยู่ว่ายังมีหมู่บ้านหนึ่งที่ตัดไม้เป็นแผ่นแล้วก็ไว้ใต้ถุนรอส่ง แล้ว ยังมีอยู่ พูดถึงเราซื้อแล้วเราจะเอาเข้ามาได้ไง ก็เราคืออาจจะมีคนส่งมาให้อะไรเงี้ยเราไม่ต้องแบกเองถ้าแบกเองก็โดนด่านครับ ภาษีแพงนะ ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ซื้อครับ ไม่ได้ซื้อที่ปรากฏว่าบ้านใหม่ที่สร้างนี่ใช้ไม้พม่าทั้งนั้นเลยเหรอฮะ ของ บ้าน ฟัง พี่ บางไม่รู้มัน ไม่อยากจะพูด เดี๋ยว ต่อก ลับ ต่ ไป อ ไม่ ต่อ ได้ ต่อ เดี๋ยวกลับไม่ได้ อันนี้นี่ด่านนี้คือด่านที่เราจะออกจากพบอุ้มผางด่านเนี้ย แล้วป้ายเมื่อกี้อะ ป้ายนี้เราออกมาแล้วออกกลับเข้าไทยแล้ว แล้วทำไมไม่เอาป้ายขาออกก่อน ผม ขา อาจจะ เข้า ถ่ายรูปสลับให้บอยอาจจะงง แต่เส้นเนี้ยคือลูกรังเนี่ยเราจะมีด่านตชดบ้านเรา เสร็จแล้วก็ข้ามคันนี่แล้วก็ถึง หลัง ด่าน ป้ายนี่คือพม่าใช่ไหม ใช่ โอเค เลยตรงนี้ไปก็จะเป็นด่านของทหารกะเหรี่ยงที่เก็บ100 บาทแล้วเขาก็จะเขียนมีใบ เขียนเอาไว้ ชื่อ ชุดพิมพ์ ชื่ออะไร มันเป็นแต่เดี๋ยวฐานกะเหรี่ยงเขียนด้วยแต่เอาไปทำอะไรถ้าเกิดเจอ เดี๋ยวว่า มันจะ ชุดมี มันจะมีด่านระหว่างทางกลางๆอีกด่านหนึ่ง มีอีก อันนั้นเป็นทหารพม่า เก็บอีกเท่าไหร่ฮะ 50 บาท โอ้ เราก็ต้องเอาใบนี้ไปยื่นตรงนั้น อ๋อเสียให้กะเหรี่ยงมาแล้วงั้น ใช่ เสียเท่ากัน ใช่ จะเสียกะเหรี่ยง100งั้นเสียแทนที่จะเสียตรงนี้50ก็ต้องเสียเป็น100 ก็เป็น ทหารพม่าไม่ยอมเสีย 150 เปรียบ บาทเส้นทางนี้ รวมแล้ว150 บาท แล้วเร็วไหม เร็วครับ ก็แต่ว่าทำความเร็วไม่ควรจะทำความเร็วเพราะว่าฝุ่นมันเยอะมันจะเข้าบ้านชาวบ้านแถวนั้น เดี๋ยวมันจะเจอ ก็ขับด้วยความเร็วประมาณสัก30 กิโลเมตรอะไรบางช่วง ถ้าผ่านบ้านก็อาจจะชะลอนิดนึง ไม่ให้ฝุ่นมันฟุ้งเข้าบ้าน หรือ เขา มาเร็วๆ แล้วก็เบรกอี๊ โอ้ ด โห นั่นแหละควันตลบ แล้วก็จะมีข้ามลำห้วย อื้อหือ ลำห้วยเป็นช่วงๆ
ตื้นบ้าง ลึกบ้าง แต่ลึกที่สุดเนี่ยตรงด่านไทยตรงแม่วาเล่เนี่ย อืม ลึกขนาดที่ว่าเกือบท่วมล้อรถปิกอัพต้องลุยเข้าไป แล้วก็ด่านนี้ตชดของเราเนี่ยจะเป็นคนเปิดให้ เขาจะเปิดทุกๆ ต้นชั่วโมง โดยที่ว่าพอเรามาถึงตรงสุดทางปั๊บเราต้องเดินสะพานข้ามไปบนจะมีเส้นทางชาวบ้านไปมา แล้วไปบอกตชดบอกว่าเรามาถึงแล้วจะขอเปิด แล้วพอทุกต้นชั่วโมงเนี่ยอย่างผมไปเนี่ยบ่าย2:30 อืม เขาบอกว่าเดี๋ยว3 โมงมาเปิดให้พอเราก็เดิน แล้ว เล่น แปลว่าอะไรอ๋อเราต้องยืนรอ ตรงนั้นมันจะมีนั่น คาสิโนกับดิสนีย์ฟรี ยิ่งไปกันหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว มี เอา ดิ ต่ ส อ นีย์ฟรีมีอะไรเงี้ยก็ไปเดินเล่นดูได้ แล้วมันใหญ่ไหม เล็ก เออ ๆ ไม่ ดิวตี้ฟรีมันขายอะไรฮะ ก็มีทั้งสุรา มีเบียร์ มีบุหรี่ มีอะไรพวกเนี้ยเครื่องสำอาง ของจริงป่ะฮะ ก็พอได้ เพราะว่าทางแม่สอดก็มีเหมือนกัน ก็เอามาจากทางแม่สอดด่านแม่สอด ข้าวสอดก็เอามาจาก แม่สอดเขาบอกว่ามาจากสิงคโปร์เรือจากสิงคโปร์ สอด ส่ เอา ง มาจากจีนมันไม่ง่ายกว่าเหรอฮะ ไม่รู้นะ ผมไงเขานิยมต่อแล้วฟังจนงงไปหมดแล้ว นี่พี่เล็กเหรอฮะ อันนี้น้ำตก มันไม่เคยเรียงภาพกันเลยดีกว่า ผมส่ง ผมน่าจะส่งให้ นี่กลับมาที่เราซูใหม่แล้ว น้ำตกทีละส่วนอันนี้ป้า คือย เที่ยวแบบพี่เล็กนี่เราสามารถเที่ยวแบบย้อนอดีต อ่าฮะอันนี้ ข้าม บอกทาง เว ไป ลา ทางกลับ ทางกลับนี่รู้แล้วว่ามีทางลัด ถ้าเราไม่อยากขับ อันนี้มีแหม่มเล่นน้ำด้วย อะไรนะ แหม่ม ไอ้เดี๋ยวนะไอ้คนแรก ครับ คนแรกนี่อยู่ตรงกลางภาพใช่ไหม เนี่ยแหละ2 คนนี่ มีคนหนึงแอบอยู่ก็แก้ภาพอ่ะ ใส่บิกินี่ เอาเลย จ้า โอ้ไม่ถ่ายใกล้ๆเรา ไม่กลัวมัน กลัวเขาจะว่า ว่า ว่า เรื่ ไป องอะไร ล้วง ล้วงอะไร ก็มีน้ำตกก็ไปเล่น ตรงนี้มีสาวรู้สึกจะเป็นยุโรปมานอนแคมปิ้ง8 คน มีไกด์ชาวบ้านเนี่ยเป็นผู้ดูแล ก็พอช่วงมาเล่นน้ำตกก็มาเล่นกัน อ๋อเขามานอนตรงนี้เลย ใช่ครับ นอน นอน ที่ทำการ อ๋อนอนที่ลำการได้เดินมา ใช่เดินมา เพราะว่ายังไงไอ้ตรงที่เราน้ำตกเนี่ยเขาห้ามพัก ก็ใช่ครับมึงสงสัยอยู่ 1 กิโล ว่าทำไมพัได้ นิดๆเดินจากที่ทำการ เฮ้ย ที่เรา ส กา นุ ง ก เต็นท์ สวยที่เราซู เส้นทางดีนกเยอะ อืม มีนกแปลกๆหลายตัว เจ็ด นี่คืออะไร ก็มีไก่ฟ้า เที่ยวธรรมชาติ หลัง อย่างเงี้ยเหรอฮะ น้ำตก ใช่ นี่มันคงไม่ใช่ดิสนีย์แลนด์เนี่ยนะ เทาน้ำตกนี่ ผมจะหามีดิสนีย์ ใน มีมิกกี้เมาส์มีไม่มีฮะ น้ำตก ไม่มี นี่ เอล ของ ซ่า เรานี่ติดอันดับนะ ติดอันดับโลกเหมือนกันนะที่เราสู่ก็มีชื่อเสียง อันนี้เป็นน้ำตกระหว่างทางเดินที่ไป แต่ก็สวยนะฮะสวย ส ฮะ วยที่เราซูสวยเดียว โอเค สวยกว่า เดี๋ยวมาดูกันต่อฮะวัน อะไร นี้พี่ วะ เล็ก ยังไม่ถึงไหนแซน วัน อะไร นี้ เล พี่ ย เล็กจะพา ดีจัง เราเที่ยวกันนะฮะรูปภาพที่พี่เล็กถ่ายมาประมาณ10 ภาพนี่เราสามารถใช้ได้ถึง2 เทปนะฮะ ก็เราวนไปตั้งหลายรูปแล้ววนไปก็วนมา 10 นาทีแรกเราใช้ไปแค่ภาพเดียวเท่านั้นนะฮะ รายการที่ นี่คือเที่ยวกับทอนนะครับกับเรื่องราวของที่พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกัน จริง ๆ แล้วเป็นรายการอาจารย์ทอนนะแต่ว่าอย่างที่เราทราบนะพี่เล็กเนี่ยมาร่วมรายการกับเราก็เป็น10 ปีแล้วนะเพิ่งจะมีบทบาทในช่วงเทปเนี้ยแหละนะฮะ มี ที่จะพาเราเที่ยว หลายบทบาทอยู่แต่ว่า อ๋อ แอบแฝงก็มีหลายตอนอยู่ ตัดจบเลยครับ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มาครับ